ใครที่ลืมรหัสผ่าน Apple ID จำรหัสเข้าใช้งาน Apple ID ไม่ได้หรือว่าใครที่ใช้รหัสมานานๆแล้วต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่สามารถทำวิธีการตั้งค่าแบบเดียวกันได้เลยโดยให้เรานะคะกดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองที่เขียนว่าการตั้งค่าตรงนี้นะคะกดตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วจะมีบัญชี Apple ID ของเราแสดงอยู่ตรงนี้เมื่อไรก็ตามที่เราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่หรือว่าเราลืมรหัสผ่านให้เรากดลงไปตรงบัญชี Apple ID ของเราตรงนี้ได้เลยกดตรงนี้เลยค่ะจากนั้นให้ไปแตะตรงคำว่ารหัสผ่านและความปลอดภัยตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะคะที่ช่องด้านบนจะมีคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านกดเปลี่ยนรหัสผ่านเลยค่ะ จากนั้นจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะระบบจะขึ้นคำว่าป้อนรหัสของ iPhone ที่ขั้นตอนนี้ให้เราใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอ iPhone ลงไปได้เลยใส่รหัสปลดล็อกเลยค่ะ จากนั้นระบบจะเข้าสู่ขั้นตอนของการให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่เราสามารถทําการตั้งรหัสผ่านใหม่ลงไปตรงนี้ได้เลยโดยระบบเขาจะมีคําแนะนํานะคะว่ารหัสผ่านใหม่จะต้องมีอย่างน้อย8ตัวและประกอบไปด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ให้เราทําการตั้งคา่าตามคําแนะนําด้านล่างนี้นะคะโดยจะต้องมีตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีตัวเลขผสมกันนะคะให้เราทําการตั้งคา่าลงไปตรงนี้ได้เลยพิมพ์ข้างบนหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็พิมพ์ข้างล่างให้เหมือนเดิมเพื่อยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่ง ครั้งพิมพ์ทั้งสองช่องนี้ให้เหมือนกันใครที่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกดตรงคําว่าเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยค่ะแค่นี้เองนะคะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็ทําการตั้งค่าเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ID เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราทําการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเวลาที่เราจะโหลดแอปหรือว่าเราต้องการใช้รหัสผ่าน Apple ID เราก็ใช้รหัสผ่านที่เพิ่งตั้งค่าไปเมื่อกี้นี้ได้เลยค่ะ